วันนี้เราพามากินเย็นตาโฟที่อร่อยถูกปากเรามากๆก็คือเย็นตาโฟราตรีนั่นเองทุกคนไปลุยกันเลยวันนี้เราสั่งเป็นเส้นปลาต้มยำเรามาไม่ทานทะเลรวมนะทุกคนเราก็สั่งเป็นต้มยำต้มยำอร่อยมากเย็นตาโฟที่ถูกต้องมากใครที่เคยกินร้านนี้เนาะจะรู้ว่ามันอร่อยจริงไปยาวไปเลยกันเลย